傣原人世代居住在风景秀丽但偏远且神秘的台北边境，人民以信仰佛教为主，骨子里却有着泛灵论信仰，并且抗拒福音已经好几个世代了。尽管泰国教会开始于100年前，但至今傣原族基督徒的比例仍然不到1%。当地有人信主后，时常会遭受到村子里严重的指责与排斥，急需要大家了解他们，并为他们祷告。40 ปีก็มาเชื่อพระเจ้าก็พอมาเชื่อพระเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าเนาะพระเจ้าก็ให้คำตอบให้กับชีวิตครอบครัวไม่ว่าเราเข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้าปุ๊บเราก็ถูกต่อต้านผู้นำเรียกเราไปวันสุดท้ายคือวันที่4ใช่ไหมว่าจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังเราก็บอกเขาว่าเราจะเดินหน้าไปกับพระเจ้าเราไม่ถอยแล้วเขาก็บอกชาวบ้านของเขาคณะกรรมการของเขาบอกว่าเขาเดินหน้าเราตัดเขาเลยตัดสมาคมเขาเลยพระเจ้าก็ช่วยมาตลอดไม่ว่าจะทุกข์จะสุขพระเจ้าก็ช่วยตลอดพระเจ้ามาทันเวลาจากนั้นมาก็ผู้ที่ต่อต้านเราใช่ไหมที่เขาต่อต้านเราเขาก็เงียบไปแล้วก็มีคนที่อยากจะไม่เชื่อพระเจ้าเยอะแต่เขาก็กลัวแบบว่าถ้ามาเชื่อพระเจ้าแล้วเขาจะตัดออกจากเรากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันในอำเภอพญาเมงรายครับเพื่อคน 40,000 คนใน5ตำบล70หมู่บ้านในอำเภอพญาเมงรายนี้จะมีโอกาสได้พบพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ด้วยการที่เราให้สมาชิกหรือว่าเราทุกคนผู้เชื่อทุกคนนั้นมีโอกาสได้ลุกขึ้นอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อคน 40,000 คนและอย่างต่อไปเรามีโอกาสได้ออกไปทำภารกิจในการประกาศทั้งเด็กในชุมชนทั้งวัยรุ่นในโรงเรียนทั้งภารกิจผู้สูงวัยในชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขาเหล่านั้นและในภารกิจโรงเรียนครับก็มีความยากบางอย่างเมื่อพระเจ้าเปิดประตูแล้วนะครับเรามีโอกาสได้ทำ Good Thinking Club ในโรงเรียนนักเรียนให้การตอบสนองอย่างดีแต่ก็มีอุปสรรคนั่นคือคุณครูกลัวว่านักเรียนเนี่ยจะมีโอกาสมาเปลี่ยนศาสนาหรือว่ามาเชื่อพระเยซูคริสต์จึงมีการเงียบหายจากภารกิจนี้ไปประมาณ1 ปีแต่วันนี้ครับพระเจ้าทรงเปิดประตูอีกครั้งในการที่เราจะทำภารกิจของพระเจ้าในโรงเรียนในการทำชมรม Good Thinking Club นี้เช่นเดียวกันครับกับภารกิจในชุมชนครับเราแจกไก่เราแจกพันธุ์ข้าวให้กับคนในอำเภอพญาเมงรายเพื่อเขาเองจะเห็นความดีของคริสเตียนและเขาจะได้รู้ว่าเขาเองนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงรักเขา虽然在傣原族中传福音是一件相当困难的事，但宣教士们还是尽心竭力地摆上。如今已经在中学成立好思维俱乐部，而洞喜达是一个由宣教士开始帮助傣原青年创业的平台，现在由傣原基督徒接手继续发展，借此帮助青年人走出生活经济的困境，并利用机会分享信仰及基督徒的价值观。We say that because we're not just trying to work with Christian believers, but we have this space and this organization so that way we can reach further out into the community. And in Thailand, like you know, there's quite a bit of Buddhists, and so we want to still be able to reach out to other people so that they also get to know the love of Jesus right here in our building in different ways. Because we're trying to help provide jobs with them or walk alongside with them through training to find jobs for these marginalized workers, the program is really walk alongside with like discipleship. It looks like discipleship, and they get to talk about what works for them, what doesn't work for them in their personal life, but then also we are partnering them with an entrepreneur that we get to work with in the business side. 每一位跨文化宣教士都要付出极大的代价，他们需要更多的支持，期盼更多弟兄姊妹来了解傣原人信主所遭遇的困境，把他们的需要带到不同地区，让我们跨出舒适区，认识这个族群，了解他们，将神的恩典分享给他们。感谢您收看北美好消息新闻快报。
更多精彩内容，请关注北美好消息 YouTube 频道。